ช็คผู้ชายจากราศีก่อนปล่อยตัวปล่อยใจผู้ชายราศีไหนกันบ้างนะเหมาะที่จะเป็นสามีในฝันรายละเอียดแชร์มาดูกันว่าผู้ชายราศีไหนที่เหมาะที่จะเป็นสามีในฝันของคุณไปเช็คความเหมาะสมที่จะเลือกมาเป็นสามีกันดีกว่าราศีมังกรติดอันดับ1 ใน 3ของรายการนี้ถ้าคุณมีโอกาสที่ได้ออกไปทำความรู้จักกับพวกเขาคุณคือ1 ในสาวที่โชคดีที่สุดในโลกเป็นเกียรติมากที่ได้รู้จักเขาคุณจะต้องแข่งกับสาวคนอื่นเพื่อที่จะเอาใจเขามาครอบครองให้ได้ชาวมังกรเป็นหนุ่มในฝันสมาร์ทหล่อซื่อสัตย์มีเสน่ห์และเป็นคนดีและที่สำคัญที่สุดคุณสมบัติเหล่านี้ก็ยังถูกรักษาไว้ถึงแม้จะแก่ตัวไปแล้วชาวมังกรจะไม่กลายเป็นตาแก่ทึ่งข้อเสียเพียงอย่างเดียวคือพวกเขาไม่ชอบแต่งงานราศีกุมวัสดุเปล่าที่ดีที่คุณสามารถนำมาแกะสลักเป็นสามีที่ยอดเยี่ยมได้เขาไม่เคยรบกวนคุณหรือทำให้คุณไม่สบายใจเขาให้การสนับสนุนคุณทางการเงินแต่เขามักจะใช้เวลาที่เหลือไปกับการใช้ชีวิตในโลกส่วนตัวฝันถึงสิ่งที่เขาจะสามารถทำได้ถ้าภรรยาแข็งแรงและมั่นคงเพียงพอเธอจะสามารถทำให้เขาสมบูรณ์แบบได้หนุ่มราศีกุมเป็นคนง่ายๆและมีอารมณ์ขันราศีมีนถ้าสามีชาวราศีมีนของคุณต้องการอะไรขึ้นมาละก็คุณต้องทำให้เขาเลยเดี๋ยวนั้นการที่จะใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้นกับหนุ่มราศีนี้คุณจะต้องทำตัวเป็นเหมือนแม่ที่พวกเขารักพวกเขาเป็นเหมือนเด็กๆที่ต้องการการดูแลตลอดเวลาในทางกลับกันเขาเป็นสามีที่ทุ่มเททุกทั้งหมดให้กับภรรยาจนกว่าความตายจะมาพรากจากกันถึงแม้ว่าคุณจะต้องการกำจัดเขาก็ตามคุณจะไม่ประสบความสำเร็จหรอกราศีเมษเขาเป็นนักผจญภัยที่เห็นแก่ตัวและตะกลัดตะกรามเขามักจะหิวอยู่เสมอและเป็นอย่างนี้ตลอดไปเขามีความอยากอาหารตลอดเวลาคุณสามารถพบถุงเท้าที่สกปรกและพิซซ่าอยู่ใต้โซฟาตัวโปรดของเขาได้พวกเขาไปกันได้ไม่ดีนักกับแมวและเด็กๆแต่พวกเขาค่อนข้างมั่นใจว่าเขามีภรรยาที่ดีที่สุดในโลกและจะโอ้อวดทุกครั้งที่มีโอกาสแม้ช่างเป็นผู้ชายที่ดีจริงๆราศีพฤษภเขาเป็นสามีที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่เขาให้ทุกอย่างกับภรรยาและลูกๆเขาไม่เคยทรยศคุณเลยแต่เขาจะเงียบปราบเท่าที่คุณไม่ไปคุณกับเขาก่อนนั่นแหละถ้าคุณรู้ว่าจะจัดการเขาอย่างไรคุณก็สามารถควบคุมเขาได้ทุกแง่มุมเขามักจะซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ภรรยานอกจากนี้สามีชาวพฤษภก็ไม่ใช่คนที่จะเรียกร้องอะไรเขาพอใจเสมอกับสิ่งที่มีอยู่เป็นสามีที่ภักดีอดทนและใจดีราศีเมถุนเป็นราศีที่เลวร้ายที่สุดที่จะเลือกมาเป็นสามีข้อเสียคือคุณจะไม่รู้เลยว่าคุณอยู่สถานะไหนในความสัมพันธ์วันหนึ่งพวกเขารู้สึกดีพวกเขาก็จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้อยู่กับคุณแต่อีกวันหนึ่งเขาอาจจะเย็นชาแสดงออกเป็นคนแปลกหน้าไปเลยก็ได้ซึ่งมันค่อนข้างจะยากที่จะรับมือราศีกรกฎหนุ่มราศีนี้น่าสงสารฉลาดและเป็นที่รักเป็นสามีและพ่อที่มีความรับผิดชอบผู้ที่ดูแลครอบครัวให้ความรู้เด็กๆและช่วยภรรยาในชีวิตประจำวันภรรยาจะได้รับของขวัญมากมายจากเขาแต่ทั้งหมดนี้มันคือหน้ากากที่พวกเขาสวมใส่เมื่อพวกเขากลับมาที่บ้านที่เป็นที่ของเขานั้นทุกอย่างเปลี่ยนไปเขาเป็นผู้ชายทึ่งนอนดูทีวีไปกินไปหรือจะพูดอีกอย่างคือไม่ทำอะไรเลยนั่นเองราศีสิงห์หนุ่มราศีนี้คือเทวดาผู้พิทักษ์ของคุณพวกเขาจะแต่งงานกับความงามที่แท้จริงเท่านั้น
หรือสาวคนนั้นจะต้องประสบความสำเร็จในการพิสูจน์ให้เขาเห็นพวกเขาจะดูแลคุณเหมือนพ่อดูแลลูกเลยแหละเพียงแต่คุณไม่ใช่ลูกสาวของพวกเขาจริงๆสาวที่แต่งงานกับหนุ่มราศีนี้จะได้รับของขวัญมากมายแต่มีข้อเสียคือคุณจะต้องชื่นชมเขาตลอดเวลา9ราศีกันหนุ่มราศีนี้คือคุณชายเลยทีเดียวเขาหล่อเหลามีการศึกษาดีมีง่ายที่รายได้ดีนอกจากนี้ยังเป็นพ่อครัวที่ยอดเยี่ยมเขาสามารถทำความสะอาดและเลี้ยงลูกได้เขาเป็นสามีที่ไว้ใจได้ไม่ทรยศคุณแน่นอนนอกจากนี้เขายังใจดีและอ่อนโยนเป็นคนรักที่ดีและเพื่อนสนิทเขาต้องการดูแลใครสักคนและชอบที่จะรู้สึกเป็นที่ต้องการอยู่เสมอ10ราศีตุลเขาเป็นสามีที่โรแมนติกไม่ว่าจะแต่งงานมานานแล้วขนาดไหนเขาก็ยังคงแสดงความรักต่อภรรยาเสมอเขาจะทำให้เธอประหลาดใจด้วยดอกกุหลาบเตรียมอาหารบนเตียงสำหรับเธอและมอบของขวัญให้เธอถึงแม้ไม่มีโอกาสพิเศษใดๆเขาจะภักดีกับภรรยาไปจนกว่าจะตายจากกันเลย11ราศีพิจิกด้วยชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีนักของชาวราศีนี้มี2ตัวเลือกคือ 1. ภรรยาที่มีสมมุติฐานเชิงลบจะได้รับตั๋วตรงไปนรกเลย 2.ภรรยาที่มุมมองปกติจะได้รับตั๋วเดินทางส่วนตัวไปสวรรค์คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างที่เขาพูดหรอกเพียงแค่พยักหน้าเห็นด้วยไปก็พอเคล็ดลับก็คือคุณจะต้องกระตือรือร้นอยู่เสมอสำหรับพวกเขา12ราศีธนูราศีธนูเป็นสามีที่สมบูรณ์แบบโรแมนติกแต่เป็นการเป็นงานมีความเป็นผู้ชายสูงแต่ก็ยังอ่อนโยนเป็นคนรักที่ยอดเยี่ยมและเป็นพ่อที่เอาใจใส่คุณเพียงแค่ต้องเชื่อพวกเขาด้วยหัวใจทั้งหมดของคุณแต่ข้อเสียก็คือพวกเขามักจะเบื่อในความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้มั่นใจได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณ2 คนไม่น่าเบื่อ